เราวงดนตรีไทยโรงเรียนบ้านดอนใหญ่กระผมเด็กชายกฤษกรศรีเมืองครับดิฉันเด็กหญิงพัชราพรไหมพงกาค่ะพวกเราจะมาบรรเลงเพลงระบำสุโขทัย2 ชั้นท่อนที่ 1ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ